จากนั้นอาเฟยก็ยิงทุกคนในภัตตาคารตายหมดเกลี้ยงแล้วเขาก็หัวเราะขึ้นมาอย่างสาแก่ใจว้าฮ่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 าเป็นไงบ้างครับพี่โอเคครับพรุ่งนี้มาอ่านบทต่อไปนะครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับซ้อมไว้ให้เป๊ะเวลาอ่านจริงจะได้ไม่พลาดเขาทำหนังสือเสียงกันทำปะรับอาสาสมัครอ่านหนังสือเสียงเพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาโทร 02 354 8365